Challenge แต่งประโยคกับครูส้มเติมคำที่หายไปค่ะฉันตื่นเต้น I'm excited อย่าเก็บกด don't hold it in ฉันเสียใจฉันขอโทษ I'm sorry อย่าอายสิ don't be shy ฉันอยากรู้ I want to know อย่าโกงสิ don't cheat ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ I'm tired too ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน I miss you too อย่าเพิ่งท้อสิ Don't give up yet ใครสนใจเรียนแต่งประโยคกับครูส้มนะคะเน้นคิดภาษาอังกฤษไม่เน้นอ่านเขียนนะคะตรงนี้เอาไปสนทนาได้เต็มๆเลยขยี้จุดอ่อนเรื่องของการท่องไปเท่าไหร่ก็ยังใช้ไม่ได้56บทเนี้ยเรียนวันละเฉลี่ยไม่เกิน30นาทีเท่านั้นสนใจเม้น56ไว้เลยค่ะแล้วเจอกันค่ะ